น้องเกลตัดผมหน้ามาสเตอร์ตามพี่ๆจุดนี้เหมือนแม่ชมมากกลายเป็นทรงผมประจำบ้านเด็กๆรังสีสิงห์พิพัฒน์ไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับทรงหน้าม้าตั้งแต่รุ่นพี่ชายอย่างไซฟ้าพายุที่ตัวแม่อย่างชมพู่อรยานั้นได้เคยเปิดบาร์เบอร์ตัดผมให้กับลูกชายมาแล้วจนลูกๆเองนั้นก็ติดใจน้องพายุนั้นก็ยังจับกรรไกรตัดผมหน้าม้าตัวเองมาแล้วเลยและล่าสุดเนี่ยน้องแอบิเกลนั้นก็ลั่นวงการเหมือนกันค่ะเปลี่ยนจากผมยาวที่ปกตินั้นจะมัดจุกขึ้นสูงก็เข้าสู่วงการแก๊งพี่ๆตัดผมหน้าม้าแถมยังเป็นหน้าม้าเต๋อน่ารักมากซึ่งแม่ชมนั้นก็ได้โพสต์รูปลงใน Instagram กับแคปชั่น New Hair Don't Care จุดนี้คือเหมือนแม่ชมตอนที่เล่นคุณนายโฮมากๆเลยล่ะค่ะเอ็นดูลูกสาวย่อส่วนแม่และทรงเนี้ยก็ดูว่าจะถูกใจพี่ๆ FC ด้วยล่ะค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายอาทิอย่าแซวหน้าม้าหนูเหินไปเลยเกลใครเป็นคนทำแม่หรือเปล่าม้าเหินมากน่ารักพี่ๆก็เป็นหนุ่มมากใครเป็นคนทำเอ็นดูเจ๊เกลอาริยาซาลอนเปิดให้บริการอีกแล้วแฟชั่นครอบครัวม้าเหินก็มาม้าเหินแบบคุณนายโฮมากหนูเกลงานนี้ถูกพี่ๆแซวกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะว่าเป็นคุณแม่ชมพู่ย่อส่วนเลยคุณนายโฮมาเองและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ